สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเอ่อมหาสีนาทสูตรนะครับเป็นบทสนทนาที่น่าสนใจมากๆเลยเป็นเรื่องระหว่างพระพุทธเจ้ากับท่านอาเจลกษัตริย์ซึ่งเป็นนักบวชเปลือยในสมัยนั้นนะครับประเด็นหลักๆก็คือเรื่องการบำเพ็ญตบะการปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสอะไรทำนองนั้นครับใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาในยุคนั้นนะคะ เพราะว่าการบำเพ็ญตบะการทรมานตนนี้เป็นเรื่องที่นิยมกันมากในหมู่นักบวชนอกพุทธศาสนาครับเรื่องมันเริ่มจากที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านประทับอยู่แถวเมืองอุชุญญานครแล้วที่นี้อาเจลกษัตริย์เนี่ยท่านได้ยินข่าวลือมาได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตำหนิการบำเพ็ญตบะทุกรูปแบบเลยว่างั้นเถอะท่านก็เลยจริงหรือเปล่าก็เลยอยากจะมาทูลถามให้แน่ใจหืเป็นคำถามที่สำคัญมากนะคะ เพราะถ้าข่าวลือเป็นจริงก็เหมือนกับว่าพระองค์ปฏิเสธแนวทางของนักบวชอื่นๆไปเลย แต่คำตอบของพระองค์นี่น่าสนใจมากค่ะ พระองค์ไม่ได้ตอบแบบฟันธงไปทางใดทางหนึ่ง อ๋อเหรอครับแล้วท่านตอบว่ายังไงครับพระองค์ตรัสว่าพระองค์ไม่ได้ปฏิเสธหรือตำหนิคนที่บำเพ็ญตบะทุกคนแบบเหมารวมไปหมดนะทรงอธิบายว่าด้วยทิพยจักษุของพระองค์เนี่ยพระองค์เห็นเลยว่าบางคนที่บำเพ็ญตบะแบบทรมานตนสุดๆเนี่ยพอตายไปก็ไปอบายก็มีแต่บางคนปฏิบัติคล้ายๆกันนี่แหละแต่กลับไปสู่สุคติไปสวรรค์ก็มีเหมือนกันอ้าวแสดงว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทรมานตัวเองมากน้อยแค่ไหนอย่างเดียวเหรอครับใช่ค่ะ คือประเด็นสำคัญมันเลยไม่ได้อยู่ที่รูปแบบภายนอกว่าจะทรมานกายแค่ไหน แต่พระองค์ชี้ไปที่ผลของการปฏิบัติเราก็เจตนามากกว่า อ๋อเข้าใจแล้วคือต้องดูว่าทำไปแล้วเนี่ยมันนำไปสู่ผลที่ดีจริงๆหรือเปล่าละกิเลสได้จริงไหมถูกต้องค่ะ พระองค์เลยเสนอว่าให้ใช้ปัญญาพิจารณาเทียบกันเลยว่าคำสอนของใครกันแน่ที่มันนำไปสู่การละอกุศลธรรมจริงๆแล้วก็ให้เกิดกุศลธรรมขึ้นมาได้จริงๆไม่ว่าจะในตัวครูอาจารย์เอง หรือในหมู่ลูกศิษย์ที่ปฏิบัติตามก็ตามและพระองค์ก็ยืนยันนะคะว่ามีหนทางที่พิสูจน์ได้จริงๆอยู่คืออริยมรรคมีองค์8นี่แหละที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะรู้เห็นได้ด้วยตัวเองว่าคำสอนนี้เป็นของจริง ครับพอพูดถึงเรื่องปฏิบัติตอนนั้นท่านกัสสบักก็ยกตัวอย่างมาเหมือนกันนะครับเรื่องการปฏิบัติแบบที่เรียกว่าสุดโต่งที่นักบวชสมัยนั้นเขาทำกันเช่นไม่รับอาหารในเงื่อนไขแปลกๆกินอาหารแปลกๆแบบผักดองลูกเดือยหรือว่ากินโคไมก็มีนะครับแล้วก็การนุ่งห่มด้วยวัสดุแปลกๆหนังเสือผ้าป่านอือฮึแล้วก็มีการทรมานร่างกายสารพัดเลยนะคะ อย่างเช่นถอนผม ถอนหนวด ยืนขาเดียว เดินกระหย่งนอนบนหนาม หรือว่าไม่ชำระร่างกาย หมักหมมตัวเองอะไรแบบนั้น ใช่ครับแล้วพระพุทธเจ้าท่านมองเรื่องพวกนี้ยังไงครับการปฏิบัติแบบนั้นพระองค์ก็ชี้ให้เห็นจุดสำคัญเลยค่ะว่าถึงแม้การกระทำพวกนั้นน่ะมันจะดูยากลำบากมากๆนะในสายตาคนทั่วไปแต่มันยังไม่ใช่แก่งแท้ของการปฏิบัติในพุทธศาสนาคือทำแบบนั้นอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่ถือว่าถึงพร้อมด้วยศีลหรือว่าสมาธิหรือว่าปัญญาเลยแล้วมันก็ยังห่างไกลจากความเป็นสมณะหรือพราหมณ์ที่แท้จริงในมุมมองของพระองค์อยู่มากค่ะ อ้าวที่ว่าห่างไกลนี่คือยังไงครับความลำบากทางกายมันยังไม่พอเหรอครับค่ะ คือพระองค์อธิบายว่าความเป็นสมณะหรือพราหมณ์ที่แท้จริงเนี่ยคือคนที่ฝึกฝนจิตใจตัวเอง โดยเฉพาะการเจริญเมตตาจิตจนกระทั่งสามารถดับกิเลสอาสวะต่างๆได้อย่างสิ้นเชิงด้วยปัญญาของตัวเอง คือบรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตตินั่นเอง การทรมานกายภายนอกน่ะถึงจะดูยากนะแต่จริงๆแล้วพระองค์มองว่ามันเทียบไม่ได้เลยกับความยากของการฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์ซึ่งไอการฝึกจิตเนี่ยมันต้องใช้ทั้งความเพียรทั้งปัญญาที่สูงมากๆพูดง่ายๆก็คือพระองค์กำลังชี้ว่าอะไรคือความยากที่มันมีสาระจริงๆที่นำไปสู่ความหลุดพ้นได้อะ อ๋อเข้าใจแล้วครับคือเน้นคุณภาพข้างในไม่ใช่แค่ความอึดข้างนอกแล้วท่านกัสสปะก็ยอมรับประเด็นนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะท่านกัสสปะยอมรับเลยว่าโอ้โหไอสิ่งที่พระองค์ตรัสเนี่ยมันทำได้ยากรู้ได้ยากจริงๆแล้วท่านก็เลยทูลถามต่อถึงแก่นสำคัญที่พระองค์พูดถึงเมื่อกี้คือศีลสัมปทาจิตตสัมปทาแล้วก็ปัญญาสัมปทาว่ามันคืออะไรกันแน่ตรงนี้เหมือนเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับที่ว่าต้องถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาหรือที่เรียกว่าไตรสิกขา
หรือความถึงพร้อมด้วยศีลเนี่ยไม่ใช่แค่การไม่ทำชั่วทางกายวาจาแบบพื้นๆนะคะแต่ว่ามันครอบคลุมไปถึงการมีสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบแล้วก็การระมัดระวังในข้อปฏิบัติต่างๆอย่างละเอียดเลยตั้งแต่จุลศีลมัชฌิมศีลไปจนถึงมหาศีลซึ่งมันเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้จิตใจเราสงบพร้อมที่จะฝึกขั้นต่อไปอ๋อคือศีลดีเนี่ยมันทำให้ใจเรานิ่งพอที่จะฝึกสมาธิต่อได้ใช่ค่ะจากนั้นก็เป็นจิตตสัมปทาความถึงพร้อมด้วยสมาธิอันนี้ก็คือการฝึกจิตให้มันตั้งมั่นให้มันสงบจากสิ่งรบกวนต่างๆหรือที่เรียกว่านิวรณ์5เริ่มตั้งแต่การสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้มกายใจมีสติรู้ตัวอยู่เสมอมีความสันโดษจนกระทั่งจิตมันมีกำลังแน่วแน่สามารถเข้าฌานสมาบัติได้ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะเกิดได้ดีบนฐานของศีลที่มั่นคงครับแล้วสุดท้ายปัญญาสัมปทาคืออะไรครับอันนี้ใช่เรื่องแบบพวกฤทธิเดชหรือว่าเห็นผีเห็นเทวดาอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับปัญญาสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยปัญญาหรือความรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวธรรมตามความเป็นจริงค่ะซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้จากจิตที่สงบตั้งมั่นมีสมาธิแล้วปัญญานี้มันครอบคลุมตั้งแต่การรู้แจ้งในกายในใจของตัวเองรู้เท่าทันมันเข้าใจสภาวะของคนอื่นรู้เหตุปัจจัยของการเกิดทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดส่วนเรื่องญาณทัศนะพิเศษต่างๆอย่างที่ถามมาเช่นตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้รู้วาระจิตคนอื่นอะไรพวกนั้นนะคะพระองค์ตรัสว่ามันเป็นแค่ผลพลอยได้จากการฝึกสมาธิที่ดีแต่ไม่ใช่เป้าหมายหลักเป้าหมายสูงสุดจริงๆคืออาสวัคยานญาณค่ะคือปัญญาที่ทำลายกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปเลยเป็นการรู้แจ้งอริยสัจสี่นำไปสู่ความหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงอันนี้ต่างหากที่เป็นเหมือนเทคโนโลยีทางจิตที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่ามันได้ผลจริงๆต่างจากการทรมานกายที่มันอาจจะไม่ตรงเป้าเท่าไหร่โหชัดเจนมากเลยครับแล้วพระองค์ก็ทรงประกาศความมั่นใจในแนวทางนี้ที่เรียกว่าสีหนาฏหรือเสียงบรรลือสีหนาฏใช่ไหมครับในอธิศีลคือศีลอันยิ่งอธิจิตคือสมาธิอันยิ่งอธิปัญญาคือปัญญาอันยิ่งแล้วก็อธิวิมุตติคือความหลุดพ้นอันยิ่งสามารถแสดงธรรมในท่ามกลางบริษัทได้อย่างไม่หวั่นเกรงเพราะว่าสิ่งที่พระองค์สอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้จริงๆด้วยการปฏิบัติซึ่งผลสุดท้ายก็น่าทึ่งมากนะครับอาเจลกัสสปะนี่คือเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าเลย ขอบวชในพุทธศาสนา แล้วสุดท้ายก็ปฏิบัติจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งเลยครับถ้าจะสรุปการสนทนาธรรมจากมหาสีนาถาสูตรในวันนี้ ก็คงจะชี้ให้เราเห็นว่า คุณค่าที่แท้จริงของการปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การไปทรมานตนให้ลำบากยากเย็น หรือการไปยึดติดกับรูปแบบภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การฝึกฝนภายในจิตใจของเราด้วยศีลสมาธิและปัญญาเพื่อเป้าหมายคือความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยการบำเพ็ญตบะแบบทรมานกายมากๆอย่างในพระสูตรอาจจะไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะคะแต่ว่าการที่เราอาจจะเผลอไปให้ความสำคัญกับรูปแบบภายนอกอย่างเช่นพิธีกรรมเครื่องแต่งกายหรือสัญลักษณ์ต่างๆมากกว่าการลงมือขัดเกลาจิตใจตัวเองจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนกับดักหรือสิ่งที่เราอาจจะต้องคอยพิจารณาอยู่เสมอเหมือนกันนะคะการกลับมาถามตัวเองบ่อยๆว่าสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติกำลังทำอยู่นี้มันเป็นไปเพื่อการพัฒนาศีลสมาธิปัญญาจริงๆหรือว่าเป็นแค่เปลือกนอกก็น่าจะเป็นคำถามที่ท้าทายแล้วก็ยังคงสำคัญอยู่เสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามค่ะ